เรามาเริ่มตามเรื่องหัวข้อเลยนะตัดเสียงร้องจากเพลง MP3 จากไฟล์ MP3 ให้เป็นคาราโอเกะ MP3 ได้ง่ายด้วยมือคุณเข้าไปที่ Audacity โปรแกรม Audacity เป็นรูปไอคอนลำโพงมีคลื่นตรงระหว่างหูสองข้างนะเราจะได้หน้าตาแบบนี้ลากแดกแอนดรอปเพลงที่ต้องการของคุณเราก็จะได้มาเวฟ2 Channel เวฟ2 Channel เราเริ่มเลยทำการคลิกลูกศร Split Stereo Tag เสร็จแล้วก็คุมอันหนึ่งคุม Channel อันหนึ่งมันจะเห็นเป็นรูปในกลางแสดงว่าถูกต้องแล้วเลือก Effect Invert ตามด้วย Mono เสร็จแล้วนะลองไปฟังเสียงเพลงธรรมดาดูแล้วก็ลองมาฟังอันที่เราตัดดูนะมันจะตัดไม่ค่อยหมดมันจะตัดไม่หมดเพราะว่าถ้ายังไงมันตัดไม่หมดนะไอ้พวกเพลงพวกนี้มันตัดไม่ค่อยหมดหรอกยกเว้นไอ้เสียงที่เราพูดเองอ่ะมันไม่ใช่มาจากการร้องมันมาจากการพูดมันจะตัดหมดเกลี้ยงเลยนะบางทีก็ได้ยินเสียงแบบประหลาดแบบนี้นะเสียงแบบไอ้บ้านที่ท้องฟ้าเสียงประมาณนี้เรามาฟังดูเพลงนี้ผมก็งงแล้วทำไมเสียงแหลมทำไมเพลงนี้มันกดเนียนมากเลยอ่ะผมไปดูเพลงไอ้นั่นอ่ะไอคำถามคอฟฟี่อ่ะกดไม่หมดนะมันก็แปลกดีนะเท่านี้ครับเดี๋ยวถ้าคุณโหลดโปรแกรม Audacity มาแล้วมันจะใช้คำสั่งนี้ไม่ได้ครับคือถึงจะใช้ได้ก็ตรงนี้มันจะไม่ขึ้นมาให้ครับมันจะเขียนอะไรสักอย่างเนี่ยซึ่งมันเลือกไฟล์ไม่ได้เลือกใช้ไม่ได้มีวิธีครับพิมพ์เข้าไป Google พิมพ์ LAME_ENC.ELL แล้วก็หาโหลดเอานะเดี๋ยวผมส่งลิงก์ไปก็ได้นะถ้าความสะดวกเนี่ยลองมาทำอีกอันหนึ่งดีกว่าลองทำอีกอันหนึ่งอันนี้คงจะอาจจะเป็นประโยชน์ต่อท่านก็ได้นะฮะNo กำลังสตาร์ดีกว่าไหมอันไหนวะอันไหนอันนี้เหรออันนี้ป่าววะอันนี้เดี๋ยวบางทีโหลดของไทยมาอันปกติอยู่ไหนวะดีนะเดี๋ยวลองอันนี้ดูลูกอมหลายคนคงชอบฟังเราจะมาลองทำเพลงให้มันเร็วขึ้นแต่เสียงร้องยังคงเดิมเป็นไปได้ไงลองดูไม่ต้องคุมอะไรมาเลยคลิกที่Effect เลือก Change Speed ผมจะปรับบวกเดี๋ยวนะ
ถ้าบวก20เนี่ยคือมันจะเร็วขึ้นมันจะเสียงมันจะเร็วขึ้นถ้าลบ20มันก็จะช้าเป็นเต่าเลยนะฮะ20ไปเฉยก็ได้คลิกปึ๊บเดี๋ยวนะแล้วหลอดมันก็จะหุบลงมาประมาณ 3.30 นี่แหละมั้งนะลองดูจริงด้วยผมกะได้ไงวะแล้วลองมาที่เอฟเฟกต์เดี๋ยวฟังก่อนคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟเรากอดกันและมองไปบนฟ้าไกลสุดหัวใจจะเห็นว่าเสียงแหลมตามไปด้วยความเร็วด้วยถ้ามันเร็วด้วยถ้าเพลงมันเร็วด้วยความเร็วมันก็ต้องแหลมเสียงเพลงมันต้องแหลมวิธีปรับให้มันเสียงปกติตามที่มันร้องอยู่แล้วก็ไปที่ change pitch ตะกี้เราเชนสปีดไป20ไอ้ตรงนี้เราก็ต้องลบ20ลบ20ถ้าเชนสปีดเป็นลบ20เชนพิทก็ต้องเป็น20นะคงไม่งงนะมันคือตรงข้ามผมคิดเองเลยเนี่ยผมลองทำดูแล้วมันเท่าเดิมนะแปลกคลิกเร็วลืมไปเลยว่าต้องเร็วบนฟ้าไกลสุดหัวใจสุดสายตามีแต่เราดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรักให้กันขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉันการที่เราจะลดความเร็วหรือที่เรียกว่า change speed ส่วนว่าเราจะทำให้มันเป็น 10% น่ะ 10% จาก 10% จากเดิมให้มันเร็วขึ้น 10% นะถ้าสมมติว่าพิมพ์10ไปมันจะกลายเป็น 30% นะเขาคงเข้าใจนะครับว่าอันเก่ามันเป็น 20% มันก็เหมือนกับไปบวกเพิ่มวิธีก็ลบไงครับมันก็ต้องลบไงถูกไหมมันก็ต้องลบความเร็วมันก็จะเปลี่ยนแปลงลงเป็น 10%ถ้าเกิดว่าจากเดิมมันเป็นบวก20อยู่แล้วเราไปแก้ความเร็วมันก็ต้องเป็น15คงเข้าใจนะครับก็แค่นี้นะครับลากันด้วยเพลงกำลังสไตล์
สัมพันธ์เกมนี้หน่อยนะโอ้โหสุดยอดเกมนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นในโลกนิทานมากนะครับว่าผู้หญิงหลายคนหรือเด็กก็เล่นได้นะไม่มีพิษภัยนะมันเป็นเกมแบบ turn based เดี๋ยวลองเข้าไปดูขอนอกเรื่องหน่อยภาพมันค่อนข้างจะห่วยหน่อยนะแต่มันก็สนุกสุดๆไปเลยหลายคนคงเห็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูหน่อยนะไอเนี่ยทุกคนคงจะรู้จักคนนี้มากเลยนะไหนวะเควสตัวยูตัวไอเอตรงไหนวะว้าวนี่ไงนิทานจริงๆนะดูแจ็คผู้ฆ่ายักษ์พินอคคิโออลิสในนิทานมหัศจรรย์ทะเลสาบของนกสีฟ้าอันนี้ไม่รู้นะมันมีป่ะก็แปลกดีเนี่ยอลิสหมาป่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์พินอคคิโอก็อะไรวะไม่ต้องเด้งด้วยก็เท่านี้นะสวัสดีครับ